เราจะสร้างแบบสอบถามจาก Google Form ก่อนวิธีการพอเข้ามาที่ Google นะคะเข้ามาที่ Google ล็อกอินให้เรียบร้อยล็อกอินบัญชีเรียบร้อยตรงออปชันเสริมตัวนี้นะคะแอป Google ที่จะมีจุดๆเรียงกัน9จุดอยู่บนมุมขวาเรากดมา1ครั้งนะคะเพื่อที่ให้เรามาเลือกตรง Drive หรือใครจะเข้าตรงฟอร์มด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันเข้าได้2ที่นะคะตรง Drive แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าตรง Drive ปุ๊บจะเป็นแบบนี้มันจะเข้ามาที่ Google Drive ให้จากนั้นเรามาที่ใหม่แล้วเราก็มาที่ฟอร์มคลิกที่ฟอร์มเลยนะคะคลิกที่ฟอร์มเลยแล้วก็มาเลือกฟอร์มเปล่าก็จะขึ้นหน้า Google Form ตัวนี้ให้สำหรับคนที่เข้าผ่าน Google Drive ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เข้าผ่าน Google Drive คลิกที่ฟอร์มเลยนะคะเคสนี้อาจารย์ใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยเพราะนั้นอาจจะต้องมาตั้งค่าปรับแต่งบางตัวถ้าเกิดว่าใครใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยอยู่ตอนนี้นะคะให้มาที่ตั้งค่าจากนั้นตรงการตอบกลับคลิกลูกศรลงตรงนี้ปุ๊บเราเลื่อนมาตรงนี้ค่ะมันจะมีตรงนี้เห็นไหมจำกัดสำหรับผู้ใช้ในมหาวิทยาลัยราชภัฏ101และองค์กรที่เชื่อถือได้เท่านั้นนั่นคือผู้ตอบต้องลงชื่อเข้าใช้เพราะนั้นถ้าสมมติว่าเราจะเอาไปใช้แบบ Open นะคะอาจารย์ให้พวกเรามาคลิกตรงนี้ปิดไว้ก่อนแต่เราก็ตั้งค่าได้นะคะตั้งค่าได้เช่นเดียวกันปิดไว้ก่อนปึ๊บปิดไว้แล้วก็กลับมาตรงแท็บคำถามใหม่นะคะ Google Form Google Sheet Google Slide หรือ Google Doc ถ้าเกิดว่ามันมีการปรับเปลี่ยนแม้แต่การตั้งค่าครั้งเดียวมันจะถูกบันทึกไว้เลยในระบบข่าวคืออยู่ใน Google Drive ของเราเลยจะเป็นไฟล์ล่าสุดที่เราทำงานนะคะเพราะนั้นให้ทุกคนเข้ามาในฟอร์มเราจะเห็นว่าด้านบนจะเป็นแถบการตั้งค่าต่างๆส่วนแรกของเขาแถบด้านบนจะเป็นแถบตั้งค่าต่างๆตั้งแต่ตั้งค่าชื่อฟอร์มนะคะเลือกโฟลเดอร์แล้วก็ติดดาวไว้มันจะง่ายตอนที่เราไปหาใน Google Drive คลิกเมนูติดดาวปุ๊บมันจะโผล่ขึ้นมาให้เลยด้านบนจะเป็นการตั้งค่าทั้งหมดตัวนี้เป็นส่วนเสริมค่ะบางคนจะไม่มีเหมือนของอาจารย์นะถ้าใครเพิ่งใช้นะคะใครเพิ่งใช้อีเมลจะไม่มีตัวนี้ส่วนเสริมตัวนี้อาจารย์ตั้งไว้หลายค่ามากทั้งตัวtime limit QR code generator แล้วก็ time เวลาที่ใช้ในข้อสอบออนไลน์กำหนดเวลาในการทำเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปเพิ่มส่วนเสริมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ให้บางคนไม่ต้องตกใจนะคะส่วนที่2ตรงนี้ถัดมาจะเป็นการปรับแต่งทีมอันนี้แสดงตัวอย่างเลิกทำซ้ำแล้วก็ส่งตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมด้านล่างตรงนี้จะเป็นการทำงานในฟอร์มละจะเป็นการทำงานในฟอร์มนะคะอันนี้เป็นพื้นที่การทำงานในฟอร์มแถบเล็กๆที่เป็นคอลัมน์แนวตั้งตัวเนี้ยด้านขวาจะเป็นเครื่องมือที่ใช้บริหารจัดการฟอร์มของเรานะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงอันดับแรกเข้ามาปุ๊บตั้งชื่อฟอร์มตรงนี้ก่อนตรงฟอร์มไม่มีชื่อตั้งไปนะคะสมมุติวันนี้เราจะทำแบบสอบถามความพึงพอใจแล้วก็ตั้งชื่อไปแบบสอบถามความพึงพอใจอาจารย์ขอตั้งเป็นเทสก่อนละกันแบบสอบถามต้องใช้อีกหลายห้องก็เลยขอตั้งเป็นเทสแบบสอบถาม01นะคะส่วนรูปโฟลเดอร์ตัวนี้เราคลิกมา1ครั้งมันจะเป็นการที่บอกเราว่าเราจะสามารถสร้างฟอร์มเนี้ยเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ไหนบ้างนะคะถ้าเกิดว่าเรามีโฟลเดอร์อยู่แล้วเราก็กดเลือกโฟลเดอร์นั้นก็จบแต่ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีเราสามารถมากดสร้างโฟลเดอร์ได้ถามว่าจำเป็นไหมถ้าเกิดว่า Drive ของใครมีงานเยอะมากๆเหมือนของอาจารย์เนี่ยจำเป็นที่ต้องสร้างโฟลเดอร์แต่ถ้าใครไม่ได้ค่อยใช้ทำอะไรก็ไม่จำเป็นค่ะแล้วงานจะไปอยู่ในไหนมันจะอยู่ในหน้าแรกของ Google Drive เลยเหมือนเราบันทึกข้อมูลลงใน Drive C Drive D อย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีโฟลเดอร์สร้างมันก็จะไปอยู่ในหน้าแรกของ Drive C กดเข้า Drive C ปุ๊บเจอไฟล์งานเราเลยเพราะนั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้แล้วแต่ใครจะสร้างไม่สร้างนะแต่อาจารย์ขอไม่สร้างละกันแต่ถ้าเราจะสร้างอันดับแรกเราไปสร้างใน Google Drive ได้นะคะเข้าไปได้แล้วก็ไป
new แล้วก็โฟลเดอร์เหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่าเวลาจะส่งคลิปวิดีโออาจารย์ส่งยังไงนั่นแหละไปสร้าง drive ใหม่ไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่ใน drive ได้2ถ้าสมมติว่าใครลืมสร้างแล้วมาทำฟอร์มละอยากสร้างไปเก็บก็มาคลิกตรงรูปโฟลเดอร์ได้นะคะจากนั้นถ้าสมมติว่าเราไม่มีเนาะมากดรูปโฟลเดอร์ตรงนี้ที่มันมีโฟลเดอร์แล้วก็เครื่องหมายบวกโฟลเดอร์ใหม่ตัวนี้นะคะกดมา1ครั้งปุ๊บเขาจะให้เราพิมพ์ชื่อโฟลเดอร์เราก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ไปเลยอย่างเช่นการสร้างอาจารย์ขอพิมพ์นี้นะการใช้งาน Google Form พิมพ์ผิดด้วยไม่ทันตรงไหนถามได้นะคะพอเราพิมพ์เสร็จอาจารย์ใส่66_1จะได้รู้ว่าเป็นของภาคเรียนที่1ปีการศึกษา2566ใครทำเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกข้างๆตัวนี้นะคะปุ๊บตรงโฟลเดอร์ตัวนี้แล้วเขาก็จะบอกว่าโฟลเดอร์ตรงนี้ยังว่างเปล่าอยู่นั่นคือเป็นโฟลเดอร์ใหม่ที่เราสร้างเราต้องการเอาฟอร์มที่ชื่อว่า test แบบสอบถาม01เนี่ยมาไว้ตรงนี้ไหมถ้าถูกต้องเราก็กดย้ายมาที่นี่ค่ะปุ๊บเขาก็จะบอกว่าย้ายเทสจาก drive ของฉันคือ drive หลักไปที่โฟลเดอร์ที่เรียกว่า66_1การใช้งาน Google Form แล้วอาจารย์สามารถกดตรงนี้เพื่อดูได้ด้วยนะกดตรงนี้ปุ๊บเขาแจ้งเราเฉยๆพอมาดูนะคะมันก็จะขึ้นโฟลเดอร์มาที่นี่เป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าการใช้งาน Google Form แล้วมีฟอร์มของเราอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นทุกครั้งจะบอกว่าทุกครั้งอยากให้ตั้งชื่อฟอร์มให้เรียบร้อยเพราะตรงนี้คือชื่อของฟอร์มถ้าเราไม่ตั้งเลยก็จะเป็นฟอร์มไม่มีชื่อซ้อนทับกันอยู่อย่างนั้นนะคะเพราะนั้นตั้งชื่อฟอร์มให้เรียบร้อยก่อนกลับมาที่ Google Form ของเรานะคะสร้างโฟลเดอร์แล้วเก็บเรียบร้อยแล้วติดดาวกรณีติดดาวก็อย่างที่บอกเวลาเข้าไดรฟ์มากดปุ่มโฟลเดอร์ที่มีดาวเขาก็จะเข้าโฟลเดอร์ตัวนั้นให้เลยถัดมานะคะตรงนี้จะเป็นการแจ้งสถานะของเขานะทุกครั้งนะคะทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเขาจะแจ้งสถานะตรงนี้เสมอว่าถ้าเกิดว่าของเรามันขึ้นว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วมันก็จะขึ้นตัวนี้แก้ไขล่าสุดตอนไหนเขาบอกเลยนะคะเพราะนั้นมันจะแสดงตรงนี้เสมอส่วนเสริมโอเคขอไม่พูดเพราะนั้นแล้วแต่ว่าใครจะติดตั้งส่วนเสริมไปอยู่ตรงนี้ทั้งหมดสิ่งที่มีเหมือนกันถัดมาคือรูปจานสีตัวนี้คือรูปปรับแต่งทีมค่ะเรากดปรับแต่งทีมค่า default ของเขาจะเป็นสีออกม่วงๆน้ำเงินตัวนี้แหละถ้าเรามากดปรับแต่งทีมปุ๊บกดมา1ครั้งจะมีออปชันจากด้านขวานะคะสิ่งที่เราทำได้คืออะไรบ้าง1รูปแบบข้อความตรงนี้ดูทีละส่วนเนาะรูปแบบข้อความนะคะส่วนหัวอันนี้เป็นแบบอักษรแบบอักษรพวกนี้ค่าที่เขากำหนดให้เบื้องต้นจะมีตามนี้แหละสารบัญ SPK not ตัวอะไรคุณก็สามารถเลือกได้นี่คือค่าที่ Google เขามีให้นะคะเลื่อนลงมาด้านล่างก็ได้นะมันอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยคุณจะเห็นว่าบางคนเขาเริ่มเป็นตัวอักษรที่มันไม่ได้เป็นแบบทาโฮมาแบบเนี้ยนะคะเราก็สามารถมาแต่งได้เช่นสมมติเราจะใช้สารบัญถ้าเราอยากเพิ่มแบบอักษรเพิ่มเติมแล้วก็กดแบบอักษรเพิ่มเติมมันก็จะขึ้นแบบอักษรตัวนี้นะคะแล้วก็กดสัก1อันแล้วก็แทรกแบบอักษรได้เช่นเราต้องการเลื่อนลงมาอันนี้แบบสอนฟรีจาก Google นะคะสมมุติต้องการตัวนี้ละกัน Noto San Arabic กดมา1ครั้งปุ๊บมันจะขึ้นฝั่งนี้ให้นะคะเราก็กดตกลงเสร็จปุ๊บไอตัว Noto San Arabic ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาให้เป็นฟอนต์เพิ่มเติมตรงนี้บางคนบอกไม่สวยก็มาเลือกตรงนี้ก็ได้ค่ะส่วนใหญ่ที่เขามีไว้ให้ก็โอเคนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอะไรนะมะลินะคะชื่อฟอนต์เขาแล้วก็เลือกได้ตามต้องการทีนี้ Google ให้เลือกได้เยอะขึ้นเยอะมากๆเพราะนั้นแล้วแต่เราเลือกเลย3ตัวนี้แล้วแต่เราเลือกนะคะส่วนหัวส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวใหญ่เนาะส่วนหัวคือตรงนี้จะใช้ตัวใหญ่อาจารย์ก็ชอบใช้เป็นหนาพิเศษหนาพิเศษอันนี้เป็นขนาดฟอนต์ค่ะเราไม่สามารถพิมพ์ได้นะแต่ว่าเราเลือกได้นะคะไซส์ตั้งแต่18 point ถึง24 point ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่24ส่วนของคำถามคือตรงนี้ค่ะนี่ที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้ส่วนของคำถามนะคะเราสามารถตั้งให้เป็นรูปแบบเดียวกันได้อาจารย์เลือกเอาสักปกติละกัน
ไซส์จาก12ขอเปลี่ยนเป็น14แล้วกันนี่หนาๆหน่อยนะคะส่วนของข้อความคือตั้งแต่คำอธิบายฟอร์มตัวเลือกพวกนี้ใช้หมดเลยข้อความก็ไหนๆก็เปลี่ยนละแล้วก็มาเปลี่ยนให้หมดไซส์ข้อความ11กับ12ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงเผื่อมีผู้สูงอายุเลื่อนลงมาจะมีส่วนหัวค่ะการแทรกรูปภาพใน Google Form แทรกได้1ครั้งนั่นคือแทรกได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Google Form Google Doc Google Sheet Google Slide วิธีการแทรกรูปภาพเหมือนกันหมดเลยนะคะวิธีการแทรกส่วนหัวก็ให้พวกเรามาเลือกที่รูปภาพจากนั้นนะคะวิธีการแทรก1เขาจะมีทีมให้อันนี้เป็นทีมฟรีของ Google ที่เขามีให้นี่ด้านซ้ายมือเป็นหมวดหมู่นะคะเราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วก็ชอบตัวไหนเราก็เลือกตัวนั้นเพื่อเอามาเป็นส่วนหัวของฟอร์มเราได้2ถ้าเกิดว่าใครทำเฮดเองใครมีส่วนหัวเองคุณก็มากดอัปโหลดตัวนี้นะคะแท็บอัปโหลดก็กดเรียกดูแล้วก็เลือกอัปโหลดรูปภาพตามที่เราต้องการในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา3รูปภาพนะคะเราสามารถค้นหารูปภาพได้จาก Drive ของเราเท่านั้นนะอันนี้คือการแทรกส่วนหัวนะคะเพราะนั้นทีมส่วนใหญ่การเลือกส่วนหัวอาจารย์ก็จะเลือกไม่ไกลเกินทีมที่เขาให้ฟรีหรือบางทีก็ไม่เลือกเลยแต่ถ้าเป็นฟอร์มที่ต้องใช้ในงานปกติอาจารย์ใช้แบบสอบถามแบบสำรวจตัวนี้ในงานประชุมวิชาการหลายๆงานก็ใช้นะคะในงานที่เป็นเชิงวิชาการอาจารย์ใช้ตลอดแหละเพราะเก็บข้อมูลง่ายแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลมาดูได้ง่ายมากเพราะนั้นก็แล้วแต่พวกเราจะเลือกไม่เลือกก็ไม่เป็นไรนะอาจารย์ขอเลือกให้ดูเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่งแล้วกันเอางานเลี้ยงงานเลี้ยงให้หิวกันไปข้างหนึ่งอาหารไหมอาหารท่องราตรีอะไรประมาณนี้สมมติเลือกตัวนี้ค่ะกดมา1ครั้งให้มันไฮไลท์ที่กล่องรูปภาพที่มันมีกล่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าๆครอบอยู่เนี่ยแล้วก็สถานะด้านล่างจะบอกว่าเลือกไว้1รายการตัวเนี้ยนะคะนี่คือการเลือกไว้ละนี่คือการเลือกไว้ละจากนั้นพอมันขึ้นแถบตัวนี้ให้เรากดแทรกค่ะถ้าเราไม่กดมันไม่ขึ้นแทรกนะให้เรากดแทรกปุ๊บรอแป๊บนึงเขาจะโหลดเขาก็จะบอกว่าอัปโหลดรูปภาพแล้วก็มีรูปภาพโผล่ขึ้นมาให้เรานะคะมีรูปภาพโผล่ขึ้นมาให้เราส่วนโทนสีถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนรูปภาพโทนสีจะถูกเปลี่ยนไปตามโทนสีของรูปภาพที่ปรากฏอยู่ซึ่งเขาจะเลือกให้อัตโนมัติแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบนะคะเราไม่ชอบเราก็มากดเครื่องหมายบวกตรงสีตัวนี้เพิ่มพื้นสีที่กำหนดเองนะคะวิธีการเพิ่มพื้นสีที่กำหนดเองแบบแรกคือเราเลือกจากจานสีพวกนี้ได้เลยแถบสีที่เราคุ้นชินกันจะเลือกก็เลือกไปเลือกแบบไหน2เราไปเสิร์ชจาก Google นะคะแล้วเอาโค้ดสีตัวนี้อันนี้คือโค้ดสีเอามาแปะวางลงแล้วก็กดเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันวิธีการเซิร์ชโค้ดสีก็ง่ายมากๆเหมือนเดิมคือเข้า Google เนี่ยแหละนะคะเข้า Google จากนั้นพิมพ์คำว่าโค้ดสีโค้ดสีพาสเทลสมมุตินะเสร็จปุ๊บเลือกมาสักเว็บหนึ่งค่ะเลือกมาสักเว็บหนึ่งนะคะเอาเว็บไหนก็ได้เลือกมาสักเว็บหนึ่งกดเข้าไปอาจารย์เลือกเว็บนี้สมมตินะตัวนี้เป็นโค้ดสีนี่เป็นโค้ดสีบางเว็บไซต์ให้พิมพ์เองบางเว็บไซต์ให้ copy ได้นะคะของ Google เนี่ยต้อง copy โค้ดสีที่ใช้ต้องมีเครื่องหมายชาร์ปนำหน้าเสมอนะคะแล้วก็มาดูก่อนว่าจะเอาโทนไหนสมมติเอาโทนนี้แล้วกันก็มาเลือก copy เลยค่ะไฮไลท์มาปุ๊บคลิกขวา copy จากนั้นกลับมาที่ Google Form ของเราตรงเนี้ยตรงที่เขาบอกว่าใส่เลขฐาน16ตรงเนี้ยเราก็กดลบจากนั้นเราก็กด Ctrl V หรือคลิกขวานะคะเพื่อวางโค้ดสีลงแล้วเราก็กดเพิ่มก็จะได้โค้ดสีตามที่เราเลือกวิธีการเพิ่มสีทำได้2แบบแรกมากดเครื่องหมายบวกตัวนี้ปุ๊บเลือกตามจานสีที่มีกำหนดนี้ก็จะง่ายหน่อยเราเลือกเองกับ2ถ้าเรามีสีในใจอยู่แล้วฟิกแล้วไปเลือกโค้ดสีมาโค้ดสีก็หาได้จากเว็บไซต์ทั่วไปนะคะพิมพ์แค่ว่าโค้ดสีก็เลือกได้แล้วก็เอามาวางลงตรงนี้ตรงที่เลขฐาน16ตรงนี้นะคะพื้นหลังทีนี้พื้นหลังเขากำหนดให้คือให้เป็นอยู่4โทนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะกำหนดนอกเหนืออันนี้ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็อาจารย์ไม่ค่อยเปลี่ยนพื้นหลังเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเปลี่ยนพื้นหลังเท่าไหร่กำหนดตั้งค่าเสร็จแล้วมันเป็นประมาณนี้ก็ได้ให้มันเข้มขึ้นนิดนึงหรือสีเทาหรือสีโทนประมาณเนี้ยเลือกสีไหนอย่าลืมกดเพิ่มนะคะเลือกสีได้เสร็จปุ๊บมากดเพิ่มไม่งั้นมันจะไม่มาให้
แล้วพื้นหลังมันจะเปลี่ยนตามสีเป็นโทนสีที่เรากำหนดตัวนี้จากนั้นกดกากบาทออกตรงคำว่าทีมอะค่ะไม่ใช่กากบาทของเบราว์เซอร์นะตรงคำว่าทีมตรงนี้เลื่อนขึ้นมานิดนึงก็ได้นะคะถ้าใครไม่เห็นกดกากบาทตรงทีมออกปุ๊บหรือคลิกพื้นที่ว่างในฟอร์มก็ออกเหมือนกันสมมติตรงนี้นะคะมาคลิกพื้นที่ว่างเอาไม่ออกกดกากบาทแต่ก่อนมันออกไงแต่ก่อนมันออกตรงนี้กดกากบาทออกนะคะถัดมาแสดงตัวอย่างกดแสดงตัวอย่างปุ๊บเขาก็จะแสดงตัวอย่างฟอร์มล่าสุดของเราให้มันจะเป็นรูปแบบนี้มันจะเป็นรูปแบบนี้อันนี้คือดูตัวอย่างฟอร์มล่าสุดโอเคกลับมาแท็บเดิมทำซ้ำเลิกทำตัวนี้ปุ่ม undo redo ปกติที่เราใช้งานส่วนปุ่มส่งกรณีที่ทำเสร็จแล้วเรามากดส่งมันคือการส่งฟอร์มนะคะทีนี้ปัญหาคือเวลาพวกเราจะส่งฟอร์มให้ฟอร์มที่เราทำเสร็จแล้วให้กับคนไปตอบแบบสอบถามนะคะหรือให้นักเรียนทำข้อสอบคุณอย่าไป copy link เวลาเรากดแสดงตัวอย่างนะอย่าไป copy URL ที่อยู่ด้านบนปกติให้พวกเรามากดส่งจากนั้นถ้าเกิดว่าเรามีอีเมลเรารู้อีเมลแล้วก็พิมพ์อีเมลไปนะคะพิมพ์ที่อยู่อีเมลของแต่ละคนไปแล้วก็จบ2พิมพ์เสร็จแล้วก็กดส่งวิธีการที่2เวลาที่เราจะส่งฟอร์มไปให้นักเรียนทำข้อสอบหรือไปให้ผู้เชี่ยวชาญหรือไปให้เพื่อนครูเขาทำแบบสอบถามเวลาจัดโครงการนะคะเวลาจัดโครงการเราต้องการส่งฟอร์มอย่าไปคลิก URL นะให้พวกเรามาคลิกที่ส่งนะคะจากนั้นมันจะมีแท็บอยู่3ตัวอันแรกอาจารย์บอกแล้วว่าเป็นการส่งจากอีเมลส่งเข้าอีเมลของเขาอันที่2ส่งเป็นลิงก์ค่ะมากดอันที่2คือส่งเป็นลิงก์ตัวนี้แหละคือลิงก์ที่คุณต้องการลิงก์ตัวนี้คือลิงก์ที่คุณต้องการทำยังไงมันอาจจะยาวกดคัดลอกได้เลยนะคะปุ๊บมันจะขึ้นสถานะด้านล่างว่าคัดลอกไปยังคีย์บอร์ดแล้วก็ส่งลิงก์นี้เข้า Messenger เข้าอะไรก็ว่ากันไปกับอันที่2อีกวิธีนึงบางคนมองว่าอาจารย์ขามันยาวไปไหมมันยาวไป Google Form นะคะสามารถตัด URL ให้สั้นลงได้โดยการที่มาคลิกด้านล่างตัวนี้ตัด URL ให้สั้นลงรอแป๊บนึงมันจะย่อให้เหลือเท่านี้มันอาจจะยังไม่สั้นถูกใจแต่มันก็ไม่ได้ยาวเป็นพืชเหมือนเมื่อกี้เพราะฉะนั้นนะคะมากดส่งฟอร์มอันที่2คือส่งเป็นลิงก์ตัด URL ให้สั้นลงกดคัดลอกให้มันขึ้นสถานะว่าคัดลอกไปยังคีย์บอร์ดแล้วนะคะส่งลิงก์ไปให้เขานะคะมันจะขึ้นหน้านี้มาให้เขาก็ทำแบบทดสอบเราไปหรือแบบสอบถามเราไปก็เสร็จจบละเพราะนั้นจำไว้เลยนะคะจำไว้เลยเวลาจะส่งลิงก์อย่าไป copy URL ในหน้านี้ให้เขาไอ้ด้านบนที่มันจะเป็น URL เนาะdoc. นู่นนี่นั่นอย่าไป copy ตรงนี้นะคะให้มากดส่งปุ๊บแล้วก็มาเลือกถ้าไม่ส่งไปที่อีเมลก็มาเลือกตรงนี้คือส่งเป็นลิงก์ให้เขาตัด URL ให้สั้นลงนะคะแล้วก็กดคัดลอก1ครั้งแล้วก็เอาลิงก์ตัวเนี้ยส่งให้คนอื่นได้เลยนะคะวิธีที่3ที่จะแชร์ส่งฟอร์มได้ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าใครมีเว็บไซต์นะคะเขาจะฝังโค้ด HTML ไว้สามารถ copy โค้ดตัวเนี้ยกำหนดค่าความกว้างความสูงของตัวบ็อกซ์ที่จะไปอยู่ในเว็บไซต์เราได้เลยส่วนการตั้งค่าไอ้จุดๆ3จุดตรงนี้การตั้งค่าตัวนี้ทำสำเนานะคะสำเนาตัวฟอร์มตัวนี้แหละเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงซึ่งมันเหมือนกันเลยนะคะแต่คุณต้องไปปรับแต่งนิดนึงย้ายไปที่ถังขยะคือลบนะพิมพ์เวลาพิมพ์เตรียมการพิมพ์ฟอร์มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเตรียมการพิมพ์ฟอร์มมันก็จะขึ้นหน้าปริ้นออกมาก็จะเป็นลักษณะของฟอร์มให้ทีนี้พวกเราอาจจะไม่เห็นเนาะอาจจะไม่เห็นนะคะทำอะไรได้อีกเพิ่มผู้ทำงานร่วมกันคือให้คนมา edit ฟอร์มเราได้อย่างเช่นสมมติว่าอาจารย์ให้ทำเป็นงานกลุ่มหัวหน้ามาสร้างฟอร์มอันนึงแล้วก็เอาสมาชิกกลุ่มมาช่วยกันแก้ไขคือสามารถพิมพ์พวกนี้ได้หมดเลยนะพิมพ์พวกนี้ได้หมดเลยนะคะก็มากดเพิ่มผู้ทำงานร่วมกันจากนั้นนะคะมันจะขึ้นหน้าแชร์มาให้หน้านี้น่าจะคุ้นชินกันดีเพราะฉะนั้นตัวนี้การเข้าถึงไม่ต้องไปสนใจจะเพิ่มผู้ทำงานร่วมกันพิมพ์อีเมลเขาค่ะคุณอยากให้ใครมาทำฟอร์มตัวนี้ได้เหมือนกันคุณก็พิมพ์อีเมลตัวนั้นมาจากนั้นพิมพ์เสร็จนะคะพอพิมพ์เสร็จโทษทีพอพิมพ์เสร็จแล้ว
นี่เป็นแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะให้เราเขียนข้อความเพื่อส่งไปที่อีเมลเขานะคะว่าเราจะให้คุณมาเป็นอะไร editor คือทำได้ทุกอย่างเหมือนกับที่เราทำจากนั้นเราก็กดส่งพอกดส่งก็จะมีอีเมลส่งไปที่อีเมลของคนเนี้ยนะคะเพื่อให้เขามาคลิกเข้าฟอร์มแล้วก็มาแก้ไขได้เช่นเดียวกันเขาก็จะแก้ไขฟอร์มตัวนี้ได้ถัดมาโปรแกรมแก้ไขสคริปต์กับดาวน์โหลดส่วนเสริมที่บอกเป็นขั้นสูงละแก้ไขสคริปต์ก็จะเป็นโค้ดนะคะดาวน์โหลดส่วนเสริมก็ส่วนเสริมเพิ่มเติมเหมือนที่จะบอกว่ามันจะมีทั้ง generate QR code กำหนดเวลาการทำฟอร์มอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่า Google Form ไม่สามารถตั้งวันเวลาเปิดปิดฟอร์มได้ต้องใช้ส่วนเสริมเขาเท่านั้นค่ะโอเคกลับมาดูต่อแต่ละแท็บจะมีแท็บคำถามตอบกลับแล้วก็ตั้งค่าคำถามคือหน้าที่เราต้องใช้งานคุณสังเกตเห็นอะไรไหมด้านบนตรงนี้อยู่ๆมันก็กลายเป็นเทสแบบสอบถาม01ที่เหมือนกับชื่อฟอร์มที่เราสร้างตรงนี้นะคะครั้งแรกที่เราสร้างชื่อฟอร์มมันจะเปลี่ยนให้เสมอแต่เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนชื่อฟอร์มนี่เช่นเดียวกันถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อฟอร์มปุ๊บชื่อหัวเรื่องตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยเมื่อกี้อาจารย์เพิ่มจุด2จุดนี่1 2 3เพิ่มจุด3จุดละจากนั้นมาคลิกพื้นที่ว่างๆสีเขียวๆนะคะปุ๊บเห็นไหมชื่อตรงนี้ก็จะเพิ่มมา3จุดเหมือนกันถ้าด้านบนเปลี่ยนด้านล่างก็เปลี่ยนอันนี้ในส่วนของคำถามนะคะการตอบกลับเขาจะมาดูว่าฟอร์มของเราเนี่ยมีคนตอบมาแล้วกี่คนคิดเป็นสถิติเป็นรูปกราฟที่สวยงามอย่างที่เราเคยเห็นกันการตั้งค่านะคะการตั้งค่าทีนี้การตั้งค่ากดเข้ามาเป็นแบบนี้เนาะทำฟอร์มเป็นแบบทดสอบอย่างที่พวกเรารู้กันว่าเราสามารถสร้าง Google Form เป็นแบบทดสอบได้แต่แนะนำนิดนึงเคยมีเคสที่มีปัญหาคือทำเป็นฟอร์มแบบสอบถามแล้วอยู่ๆมากดสวิตช์ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถไปเฉลยแบบทดสอบได้นะเพราะฉะนั้นแนะนำนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมติว่าฟอร์มนี้เราต้องการทำเป็นแบบทดสอบอยู่แล้วเราเข้ามาอย่างนี้เนาะเราก็มากดเปิดให้มันเป็นแบบทดสอบได้เลยนะคะมากดเปิดให้มันเป็นแบบทดสอบก่อนที่เราจะมาสร้างข้อคำถามในนี้เพราะข้อคำถามจะแตกต่างกันเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงว่าแตกต่างกันยังไงนะคะเพราะฉะนั้นตั้งค่า default จะเป็นตัวนี้เป็นค่าแบบสอบถามเพราะวันนี้เราสร้างแบบสอบถามก่อนการตอบกลับนะคะคำว่ารวบรวมที่อยู่อีเมลตรงนี้คือให้คนที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยยืนยันหรือพิมพ์อีเมลก่อนไหมก็จะง่ายนิดนึงนะคะถ้ายืนยันอีเมลก่อนแสดงว่าคนที่ต้องตอบต้องลงชื่อเข้าใช้ Google แล้วก็จะมีข้อมูลอีเมลเขาเก็บอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปสร้างฟอร์มไว้สำหรับเก็บอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะคะป้อนข้อมูลของผู้ตอบนี่ตัวนี้ก็เหมือนกันเขาจะต้องป้อนอีเมลของเขาเองนะคะก่อนที่จะเริ่มทำฟอร์มแบบสอบถามหรือข้อสอบเขาต้องทำเองเพราะนั้นการรวบรวมที่อยู่อีเมลก็ถือว่าสะดวกสบายตัวหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องไปทำช่องเพื่อเก็บข้อมูลอีเมลอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะป้อนมาแต่มันก็จะเก็บให้เราเหมือนกันนะคะง่ายตรงที่เวลาทำแบบทดสอบแบบสอบถามแล้วมันจะต้องส่งข้อมูลตอบกลับว่าเขาได้ผ่านการทำแล้วตัวเนี้ยก็จะง่ายนิดนึงมันจะส่งให้ค่ะอันนี้ขอเลือกเป็นยังไม่ต้องรวบรวมก่อนเนาะอันถัดมานะคะสำเนาคำตอบมันถูกปิดอยู่แต่ถ้าสมมติว่าเรามาเลือกยืนยันแล้วสังเกตดูนะส่งสำเนาคำตอบมันจะเปิดให้นะคะเราสามารถเลือกส่งสำเนาคำตอบคือเวลาเขากดส่งปุ๊บมันจะถูกไอตัวคำตอบตัวฟอร์มที่เขาตอบอะมันจะส่งกลับไปที่อีเมลเขาที่เขาแจ้งมานะคะเราจะสามารถกำหนดได้นะว่าเมื่อส่งคำขอคือถ้าเขาต้องการเองถ้าคนตอบแบบสอบถามต้องการก็มากดเมื่อส่งคำขอแต่ถ้าคนที่ตอบแบบสอบถามไม่ต้องการเขาก็จะเลือกว่าไม่ส่งนะคะหรือจะให้มีการตอบกลับทุกครั้งปกติอาจารย์จะตั้งไว้ทุกครั้งเพื่อเป็นการคอนเฟิร์มว่าคุณส่งงานอาจารย์นะคุณส่งนู่นนี่นั่นอาจารย์นะอาจารย์จะมีอีเมลตอบกลับทุกครั้งนะคะแต่อันนี้ขอปิดไว้ก่อนตัวนี้ก็ขอเป็นไม่รวบรวมตัวนี้นะคะจะถูกเปิดก็ต่อเมื่อการรวบรวมที่อยู่อีเมลเนี่ยเรามาเลือกยืนยันแล้วหรือป้อนข้อมูลของผู้ตอบเท่านั้นถ้าเกิดว่าไม่ต้องรวบรวมมันก็จะปิดไว้อัตโนมัติอนุญาตให้แก้ไขคำตอบไหมหมายถึงว่าพอเรากดปุ่มส่งแล้วนะคะเราจะให้เขาแก้ไขไหมปกติจะไม่ให้แก้ไขก็ปิดไปถ้าให้แก้ไขคือกดปุ่มส่งละเขาก็จะมีข้อความโผล่ขึ้นมาว่าต้องการแก้ไขคำตอบหรือไม่ก็แบ็กกลับเข้าไปแก้ไขได้นะคะแต่ปกติจะไม่ให้แก้ไขการลงชื่อเข้าใช้อย่างที่อาจารย์บอกคือตอนแรกมาบอกเราว่าตั้งค่าตรงนี้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าใครใช้อีเมลมหาวิทยาลัยมันอาจจะต้องมีการเช็คว่าเป็น .ac
.th ไหมหรือ .or .gore อะไรก็ว่ากันไปนะคะเพราะฉะนั้นให้มาปิดก่อนจำกัดให้ตอบกลับได้เพียง1ครั้งหมายถึงว่าฟอร์มนี้ลิงก์นี้อีเมลนี้ ID นี้หรือ URL ตัวนี้เข้าได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่สามารถเข้ามาตอบอีกได้เลยส่วนใหญ่อาจารย์จะใช้ก็ต่อเมื่อทำฟอร์มนี้เป็นแบบทดสอบให้ตอบได้แค่ครั้งเดียวเหมือนเราสอบแล้วเขาสอบได้แค่ครั้งเดียวนะคะถ้าต้องการให้เขาตอบกลับได้เพียงครั้งเดียวก็มากดเปิดตัวนี้ปุ๊บตอนนี้ขอปิดไปก่อนมาดูเมนูถัดมาค่ะงานนำเสนอแสดงแถบความคืบหน้าจะเป็นแค่แถบความคืบหน้าฟอร์มด้านล่างเฉยๆค่ะว่าทำถึงตรงไหนแล้วนะคะมันก็อยากเปิดก็เปิดก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่เป็นไรสับเปลี่ยนลำดับคำถามตัวนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับสิ่งที่เป็นข้อสอบว่าสิ่งเป็นข้อสอบแล้วไม่ต้องเขียนด้วยนะว่าข้อ1อะไรข้อ2อะไรนะคะเขาจะสลับลำดับของคำถามเองระบบมันจะลำดับเองเพราะนั้นอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่ตอนนี้เราจะทำแบบสอบถามก็เลยขอเลือกเป็นยังไม่สลับแล้วกันนะคะข้อความยืนยันข้อความยืนยันเราสามารถแก้ไขได้นะคะคุณจะสังเกตดูว่าทุกครั้งเวลาส่งฟอร์มมันจะขึ้นข้อความนี้นะเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วนี่เป็นค่าอัตโนมัติที่เขาตั้งให้นะคะพอเรากดส่งฟอร์มเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นข้อความเยอะแยะมากมายเลยเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้ค่ะขอบคุณสมมติขอบคุณที่ตอบแบบสอบถามค่ะครับอะไรก็ว่าไปนี่อันนี้อาจารย์ขอพิมพ์นี้แล้วกันจากนั้นกดบันทึกนะคะคุณจะแทรกลิงก์ QR code อะไรหลังจากส่งฟอร์มไปแล้วมันจะอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็กดบันทึกปุ๊บข้อความยืนยันก็จะเปลี่ยนไปเวลากดส่งฟอร์มนะคะแสดงลิงก์เพื่อการตอบกลับอื่นหมายถึงว่าตอบกลับได้มากกว่า1ครั้งแหละถ้าจะให้มีลิงก์ก็ให้มีแต่ถ้าต้องการให้เขาถ้าไม่ต้องการแสดงลิงก์ก็ไปปิดเขาก็ได้ค่ะดูสรุปข้อมูลคำตอบตัวนี้ส่วนใหญ่ข้อมูลคำตอบตัวนี้มันจะถูกอาจารย์จะไม่ค่อยเปิดจะไม่ค่อยเปิดเราจะดูเองนะคะข้อจำกัดปิดใช้การบันทึกอัตโนมัติสำหรับผู้ตอบทุกคนปิดไหมส่วนใหญ่เขาก็ไม่ปิดนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ที่ตั้งค่าแล้วเพราะว่าการว่าอินเทอร์เน็ตหลุดนู่นนี่นั่นนะคะมันก็จะบันทึกอัตโนมัติไว้เวลาที่เขามาตอบแบบสอบถามเราอันนี้ก็อำนวยความสะดวกมากขึ้นซึ่งแต่ก่อนยังไม่มีเมนูนี้นะแต่ก่อนก็ 2-3 ปีที่แล้วค่ะยังไม่มีตอนนี้เขาก็มีละนะคะถัดมาการตั้งค่าเริ่มต้นค่าเริ่มต้นของฟอร์มก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมค่ะรวบรวมโดยอีเมลไว้ไม่ต้องรวบรวมนี่เป็นค่า default อยู่แล้วหรือเริ่มต้นฟอร์มมาจะให้เขากรอกอีเมลอยู่แล้วก็ได้ถ้าเราขี้เกียจเราก็มาตั้งไว้เวลา new form ก็จะขึ้นป้อนข้อมูลของผู้ตอบป้อนข้อมูลของผู้ตอบอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ขอตั้งไว้ว่าไม่ต้องรวบรวมเนาะค่าเริ่มต้นของคำถามนะคะกำหนดให้จำเป็นต้องตอบคำถามไหมหมายถึงว่าจะขึ้นดอกจันเลยไหมถ้าจำเป็นก็กดเปิดไว้นะคะว่าทุกข้อต้องผ่านการตอบถ้ามีบางข้อที่เราไม่อยากให้เขาตอบคือเขาสามารถข้ามได้ก็กดปิดไว้เหมือนเดิมนี้เป็นต้นอันนี้เป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนะคะการตั้งค่าเบื้องต้นถัดมากลับมาที่คำถามค่ะตรงนี้ถามว่าอาจารย์คะหนูไม่ชอบเลยที่มันจะเป็นชื่อเหมือนตัวไฟล์แก้ได้ไหมแก้ได้ค่ะสามารถกดลบได้นะคะกดลบได้นี้แล้วก็พิมพ์ชื่อไปอย่างเช่นแบบสอบถามความพึงพอใจเกี่ยวกับสมมตินะเกี่ยวกับการเข้าร่วมกิจกรรมโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อไฟล์นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อเดียวกับชื่อไฟล์หรือชื่อฟอร์มของเราถัดมาเราสามารถทำอะไรกับเขาได้บ้างแต่เราต้อง select ก่อนนะเราต้องเลือกก่อนนะคะทำเป็นตัวหนาไหมจริงๆมันทำเป็นตัวหนาให้เราอยู่เห็นไหมเราไปกดทิ้งปุ๊บมันก็เลยไม่หนาละค่ะต้อง select ก่อนนี้ปุ๊บทำเป็นตัวหนาตัวหนาตัวเอียงไหมมีขีดเส้นใต้ไหมนะคะหรือทำตัวเนี้ยให้สามารถกดแทรกลิงก์ได้คำอธิบายฟอร์มนะคะตรงนี้อาจารย์ตรงนี้ให้ใส่เป็นคำชี้แจงส่วนใหญ่คำชี้แจงในฟอร์มพวกสอบถามความพึงพอใจเนี่ยเขาจะชี้แจงในประมาณไหนนะกรุณากรอกข้อมูลตามความเป็นจริงคำชี้แจงใส่คำชี้แจงไปนะคะแบบข้อ1แบบสอบถามนี้อะไรก็ว่าไปข้อ2เลือกข้อที่ตรงกับความพึงพอใจของ
ท่านอะไรประมาณนี้นะคะใส่ข้อมูลไปโดยการกด enter ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็เสร็จจบซึ่งข้อความพวกนี้ตรงคำชี้แจงเราอาจจะทำเป็นตัวหนาก็มาคลิกเป็นตัวหนาก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวนี้คือการดำเนินการเกี่ยวกับส่วนหัวซึ่งอาจารย์จะให้ดูตัวอย่างพอเราทำเสร็จมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะแบบสอบถามเรานี่ส่วนหัวจะเป็นตรงนี้ทีนี้คุณทำอะไรได้บ้างนะคะค่า default ตั้งค่ามาจะมีคำถามไม่ระบุชื่อโผล่ขึ้นมาอยู่แล้วหนึ่งเสร็จปุ๊บด้านขวามือคุณจะเห็นแถบที่มันเป็นตัวคอลัมน์อันนี้คือการเพิ่มคำถามค่ะพอกดเครื่องหมายบวกอันแรกสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกเพิ่มคำถามกดมาปุ๊บเขาก็จะมีเพิ่มคำถามมาให้จากที่มีอยู่แล้ว1อันก็จะมี2อันละนะคะอันที่2จะเป็นการนำเข้าคำถามตัวนี้เขาจะให้เลือกจากฟอร์มที่เรามีอยู่แล้วอย่างเช่นอาจารย์ต้องการฟอร์มส่งคลิปวิดีโออาจารย์ก็เลือกคลิกไฮไลท์มาแล้วก็กดเลือกปุ๊บนะคะเขาก็จะถามเราว่าจะให้นำเข้าคำถามไหนที่มันอยู่ในฟอร์มนั้นอย่างเช่นอาจารย์ต้องการสาขาวิชารหัสนักศึกษานะคะมันก็จะเข้ามาให้หรือจะเอาทุกอย่างในนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างให้ดูยกตัวอย่างเดี๋ยวอาจารย์จะขอลบนะหลังจากทำนะคะอย่างเช่นสาขาวิชาอาจารย์กดติ๊กเลือกสาขาวิชาปุ๊บมันก็จะขึ้นนำเข้าคำถามตัวนี้1ตัวนี้คือ1คำถามที่เรานำเข้าแล้วก็กดนำเข้าค่ะนี่เขาก็จะมาให้อัตโนมัติเลยทั้งการตั้งค่าในนั้นด้วยนะคะทีนี้สมมุติว่าเราไม่ต้องการตัวนี้เราก็มากดปุ่ม delete ตรงนี้ค่ะรูปถังขยะของคำถามที่เราต้องการลบไม่ใช่แค่ตัวนี้นะทุกๆอันเลยนะคะไม่ต้องการตัวไหนก็มาคลิกในคำถามนั้นก่อนแล้วก็กดลบมาคลิกในคำถามนั้นแล้วก็กดลบมันก็จะหายไปมันก็จะหายไปอันนี้คือเมนูที่2การนำเข้าคำถามเมนูที่3การเพิ่มชื่อและรายละเอียดกดมาค่ะเพิ่มชื่อตัวนี้นะคะหมายถึงว่าให้ใส่แค่หัวแล้วก็รายละเอียดอะไรก็ได้ที่เป็น text เท่านั้นตัวนี้จะไม่เป็นข้อคำถามแต่จะเป็นข้อความโชว์ให้เขาดูนะคะเป็นข้อความโชว์ให้เขาดูไม่เอาก็เหมือนเดิมค่ะกดเข้ามาปุ๊บไม่เอาก็ delete ไปรูปถังขยะคือการ delete เท่านั้นอันที่4คือการเพิ่มรูปภาพนะคะเพิ่มรูปภาพกดปุ๊บเพิ่มรูปภาพมาเขาก็จะมีการแทรกภาพมาให้ทีนี้มาดูการแทรกภาพใน Google Form ใช้ได้กับทุกไฟล์เอกสารที่อยู่ใน Google Drive ได้หมดเลยนะอันแรกรู้กันดีอัปโหลดเลือกจากเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้นก็กดเลือกดูหรือเปิดโฟลเดอร์เล็กๆมาแล้วก็ลากไฟล์คือคลิกเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้เลือกไฟล์ตัวนั้นคลิกเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากเขามาลงตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอันที่2จากเว็บแคมคือถ่ายรูปนะตอนนี้เลยขอไม่ใช้นะเพราะมันต้องไปเปิดค่าต้องไปถ้าเกิดว่าเราใช้จากเว็บแคมนะคะถามว่าจะให้เรายอมรับที่จะเปิดตัวกล้องไหมเราก็ต้องไปกดยอมรับก่อนนะคะแล้วมันก็จะแทรกจากเว็บแคมให้อันนี้อาจารย์ปิดไว้นะอันที่3ใช้ URL ค่ะใช้ URL ของรูปภาพอย่างเช่นเราไปเซิร์ชตัว Google ที่แล้วเราไปเซิร์ชรูปภาพจาก Google เนาะแล้วเราก็สมมติเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูเลยแล้วกันเข้ามาที่ Google นะคะแทรกรูปภาพปกติอย่างเช่นดอกกุหลาบสมมตินะปุ๊บแล้วเราก็มากดค้นรูปใช่ไหมคะจากนั้นเรามาที่เครื่องมืออย่าลืมนะทุกครั้งนะคะต้องมาเลือกสิทธิ์การใช้งานที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นิดนึงคือสัญญาอนุญาต Creative Commons จากนั้นมันก็จะขึ้นดอกกุหลาบให้คุณอยากแทรกรูปไหนคุณก็แทรกมาเช่นอาจารย์จะแทรกรูปเนี่ยอาจารย์ก็กดมา1ครั้งปุ๊บในภาพนี้อาจจะกดเข้าไปดูก่อนถ้ากดเข้าไปดูก่อนก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะคะจากนั้นคลิกขวากด copy image address บางคนใช้เบราว์เซอร์ตัวอื่นจะขึ้นว่า copy image URL คืออันเดียวกันนะคะ copy image address หรือ copy image URL กดมา1ครั้งปุ๊บจากนั้นกลับมาที่ฟอร์มเราค่ะพอกลับมาที่ฟอร์มเราตรงวาง URL ของรูปภาพแล้วก็มาคลิกขวานะคะแล้วก็กด paste หรือกด Ctrl V ก็ได้รอเขาแป๊บนึงก็จะขึ้นรูปภาพที่เราต้องการจากนั้นเราก็กดแทรกรูปภาพแบบนี้นะคะรอแป๊บรูปภาพก็จะมาให้แบบนี้รูปภาพมาให้แบบนี้เราทำอะไรกับรูปภาพได้บ้าง1ตั้งชื่อภาพก่อนนะคะ2คุณสังเกตดูว่าอันนี้อาจารย์ยังไม่ได้คลิกที่รูปภาพนะแต่อยู่ในส่วนของ
สิ่งที่มันเป็นชื่อภาพมันจะมีไอ้จุดๆ3จุดเรียงกันอยู่มุมซ้ายของภาพดอกกุหลาบของเรากดมา1ครั้งนะคะเขาจะถามว่าให้เราจัดชิดซ้ายกึ่งกลางชิดขวาหรือจะเปลี่ยนรูปภาพหรือลบออกลบรูปภาพออกนะลบแค่รูปภาพนะคะเอาออกก็เอาออกได้เช่นเดียวกันถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนรูปภาพนะคะเปลี่ยนรูปภาพแล้วก็มากดเปลี่ยนทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรากดมาที่รูปภาพคลิกมาที่ภาพที่เราแทรกตรงมุมมันจะขึ้นไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้เราสามารถย่อรูปภาพได้เนื่องจากภาพนี้มันใหญ่มากเลยนะคะขยายรูปภาพก็ได้เช่นเดียวกันสูงสุดก็เท่ากับเฟรมที่เขากำหนดแหละต่อให้เราขยายมากขนาดไหนก็ได้เท่านั้นนะคะสมมติอาจารย์ย่อรูปภาพพอย่อมาปุ๊บมันไม่ได้อยู่กึ่งกลางอยากให้อยู่กึ่งกลางก็ต้องมาคลิกพื้นที่ว่างๆในนี้ก่อนเพื่อให้มันขึ้นออปชันเสริมจัดกลางปุ๊บก็มาคลิกจัดกลางแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าจะเปลี่ยนรูปภาพก็มาคลิกออปชันเสริมแล้วก็มาเลือกเปลี่ยนเมื่อกี้แทรกจาก URL นะคะต่อมาแทรกรูปภาพโดยการค้นหารูปภาพจาก Google Drive ของพวกเราเองถ้ามีรูปภาพอยู่ก็เลือกได้แต่ฉันไม่มีนะเลือกจาก Google Drive นะคะ Drive ของฉันมีรูปภาพไหมมันก็จะรันใน Drive ให้เลยว่าอยากแทรกรูปไหนสมมติจะแทรกรูปอาจารย์เองก็กดไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่มันเป็นภาพพวกเนี้ยสามารถแทรกได้ถัดมาอันนี้ก็จาก Drive จากแชร์กับฉันหรือว่าล่าสุดที่เราเข้าใช้งานก็ได้เหมือนกันนะคะถัดมา Google รูปภาพเขาจะให้เราเสิร์ชรูปภาพจาก Google ได้นะคะโดยที่ด้านบนจะมีคำว่าค้นหาใน Google รูปภาพตรงค้นหาใน Google รูปภาพแล้วกดค้นหาใน Google รูปภาพอย่างเช่นอยากแทรกดอกทานตะวันกด enter ปุ๊บเขาจะขึ้นมาให้เลยพอกดเลือก1ภาพปุ๊บนะคะเขาจะขึ้นสถานะตรงนี้ว่าเลือกไว้1รายการจากนั้นเราก็กดแทรกก็จะแทรกรูปภาพมาให้เป็นค่า size default เลยอยากย่อก็ย่อมานี่ประมาณนี้ค่ะเมนูถัดมาแทรกภาพอันนี้อาจารย์ขอคงไว้ก่อนนะแทรกวิดีโอค่ะปุ๊บแทรกวิดีโอเราสามารถค้นหาวิดีโอจาก YouTube ได้นะคะอย่างเช่นเราต้องการค้นหาสมมติเนาะอยากแทรกวิดีโออะไรให้เขาดูอะเสิร์ชได้เลยค่ะเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้นะคะจากนั้นเราก็กดเลือกวิดีโอที่เราต้องการอยากได้อันไหนเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการสมมติต้องการตัวนี้ปุ๊บกดไป1ครั้งให้มันขึ้นกรอบตัวนี้แล้วก็กดเลือกแล้ววิดีโอจะมาปรากฏตัวนี้ให้นะคะจากวิดีโอจะมาปรากฏให้อยากใส่ชื่อวิดีโอก็ใส่ไปเช่นเดียวกันกับรูปภาพอยากใส่ชื่อภาพก็ใส่ไปไม่ใส่มันจะไม่ขึ้นให้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอีกครั้งนึงหรือวิธีการแทรกวิดีโอมีอีกวิธีหนึ่งคือไป copy URL วิดีโอจาก YouTube มาสัก1วิดีโอแล้วก็มาวางไว้วิธีการ copy เหมือนเดิมค่ะอันนี้ไปคลิกที่ URL ได้แล้วก็กด Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V ในนี้ได้นะคะส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะเลือกค้นหาวิดีโอจากนี้ถ้าไม่แทรกก็เป็นแบบนี้ทีนี้มาดูตัวอย่างนิดหนึ่งตัวอย่างอันนี้เป็นคำถามนะคะเป็นคำถามนี่แทรกดอกไม้ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ใส่ชื่อภาพมันก็ไม่ขึ้นนะมันจะไม่ขึ้นให้นะคะถ้าเราไม่ใส่อันนี้เหมือนกันชื่อวิดีโอไม่ได้ใส่มันก็ไม่ขึ้นให้เพลย์ได้นะนี่อันนี้มันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะคะเล่นได้เหมือนกันด้านล่างตัวนี้เห็นแถบเขียวๆตรงนี้ไหมคะหน้า1จาก1ตัวนี้เป็นแถบสถานะที่เราตั้งค่าไว้ว่าให้มันแสดงแถบสถานะไหมนะคะโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างเราพรีวิวดูได้นะกลับมาเหมือนเดิมนะคะถ้าสมมุติว่าเราต้องการเอารูปภาพเนี่ยมาไว้ก่อนคำถามเราก็มากดแล้วก็เลื่อนเคอร์เซอร์มาด้านบนตัวนี้มันจะมีจุดอยู่2แถวแถวละ3จุดตัวนี้แล้วเลื่อนมาปุ๊บเคอร์เซอร์จะเปลี่ยนนะคะเป็นรูปลูกศร4อันทับกันเนี่ยแล้วก็เลื่อนคลิกเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้1ครั้งจากนั้นเลื่อนขึ้นมาตามตำแหน่งที่เราต้องการนี่แบบนี้อันนี้วิธีที่1วิธีที่2นะคะพอมากดตรงนี้ปุ๊บมันจะมีตัวเลือกตัวนี้รูปภาพเลื่อนไม่ได้ได้วิธีเดียวถ้าเป็นMicrosoft Form มันจะเลื่อนได้โทษทีโอเคเลื่อนตรงนี้อยากได้ภาพตามด้วยวิดีโอแล้วค่อยเป็นคำถามไม่เอาวิดีโอทำไงคะกดปุ่ม delete ลบตัวนี้รูปถังขยะหายไปเลยจบสำหรับการใช้ภาพวิดีโอส่วนการแบ่งส่วนสุดท้ายการเพิ่มส่วนคือเป็นการเพิ่มส่วนการทำงานว่าส่วนที่1
สมมุติเราต้องการข้อมูลทั่วไปนะคะเราต้องการข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามเราก็มาคลิกตรงช่องสุดท้ายที่เราต้องการเพิ่มก่อนสมมุติตอนนี้เรายังไม่มีคำถามเนาะสมมติลบไปก่อนมีแค่นี้นะคะให้เราเลื่อนมาตรงสุดท้ายตัวนี้ตรงแบ่งส่วนคือยังไงกดเพิ่มส่วนปุ๊บสมมติการสร้างแบบสอบถามส่วนที่เราต้องการคือ1ส่วนของข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามกับ2คือส่วนของอะไรนะการตอบแบบสอบถามละ5 4 3 2 1นะคะส่วนเราก็จะมาแบ่งส่วนกันเพื่อให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเบื้องหน้าเราเป็นระเบียบเรียบร้อยแน่นอน 100% เบื้องหลังออกจะวุ่นวายและงงๆนิดนึงถ้าเกิดว่าใครตั้งสติได้จะไม่งงแต่ถ้าใครยังงงๆอยู่ก็สับสนนิดนึงนะทีนี้นะคะเรามากดเพิ่มส่วนกดเพิ่มส่วนปุ๊บเขาจะขึ้นตรงนี้เลยนะว่าส่วนที่1จาก2นะคะอันนี้คือส่วนแรกคือส่วนคำอธิบายทั่วไปส่วนถัดมานี่เสร็จปุ๊บต่อจากส่วนที่1ต้องการให้ไปส่วนไหนไปส่วนถัดไปก็คือส่วนที่2หรือเพื่อให้ชัวร์ๆเราก็คลิกตรงนี้ค่ะไปที่ส่วนที่2ส่วนที่2ของเราต่อไปจะเป็นข้อคำถามที่อยู่ในส่วนที่2อาจารย์บอกว่าอยากเพิ่มเป็นอะไรนะส่วนของข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามแล้วก็มาใส่ชื่อส่วนค่ะข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามนี่แบบนี้ปุ๊บพวกเราลองไปพรีวิวดูนะคะลองไปพรีวิวดูปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นี่อันนี้เป็นคำชี้แจงเบื้องต้นเนาะมีการแทรกรูปภาพจากนั้นจากปุ่มส่งเมื่อกี้จะกลายเป็นอะไรคะปุ่มถัดไปกดถัดไปปุ๊บก็จะมาส่วนนี้ค่ะข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามทีนี้เรายังไม่มีข้อคำถามมันก็เลยขึ้นปุ่มนี้มาให้ก่อนนะคะโอเคนะนี่กลับได้ก็จะกลับมาหน้าแรกให้แบบนี้นะคะกลับมาที่ test เหมือนเดิมข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามสิ่งแรกที่เราต้องมีเราจะเก็บข้อมูลอะไรส่วนใหญ่แบบสอบถามความพึงพอใจทั่วไปนะคะมันจะถูกสร้างใส่กระดาษเป็นอะไรนะตัวใน Word เรียบร้อยนะคะมันจะถูกสร้างใน Word เรียบร้อยข้อมูลทั่วไปเนี่ยอย่างเช่นอันแรกเราต้องการเก็บเรื่องเพศเราก็มากดเพิ่มข้อคำถามตัวนี้ค่ะเพิ่มคำถามปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นอันนี้มาให้นะคะแล้วก็ใส่ไประบุเพศนะคะคำตอบสั้นๆทีนี้รูปแบบของข้อคำถามเป็นยังไงอาจารย์พิมพ์ลืมลบคำตอบลักษณะของคำตอบเป็นยังไงนะคะแบบแรกแบบหลายตัวเลือกแบบแรกมาดูค่ะกดเข้ามาปุ๊บนี่มีลักษณะคำถามเยอะแยะเลยนะมาดูทีละอันนะคะแล้วเราก็เลือกให้เหมาะสมกับคำถามเราคำตอบสั้นๆคือให้เขาตอบเองชายหญิงชายแต่วันนี้จะมีปัญหานิดนึงคือถ้าให้ระบุเพศเป็นหญิงชายเขาจะพิมพ์ตามใจเขาเองยอหญิงบ้างมีคำว่าชายบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คำตอบสั้นๆจะใช้กับการให้ระบุชื่อนามสกุลระบุเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะอันที่2แบบย่อหน้านะคะแบบย่อหน้าก็จะรับข้อความได้มากกว่าสั้นๆเนาะอันที่3แบบหลายตัวเลือกแบบหลายตัวเลือกตัวติ๊กจะเป็นวงกลมเขาเรียกว่า radio button นะคะเลือกได้แค่1อันแบบที่4แบบช่องทำเครื่องหมายตัวที่เลือกจะเป็นช่องทำเครื่องหมายคือสามารถเลือกได้มากกว่า1นะคะอันที่5แบบเลื่อนลงเขาก็จะมีตัวเลือกให้แล้วก็เป็น list เป็น drop down ลงมาเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างทั้ง3ตัวนะทั้ง3ตัวนี้นะคะอัปโหลดไฟล์สเกลเชิงเส้นตารางกิจอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงมาดูระบุเพศนี้ระบุเพศส่วนใหญ่แล้วนะคะมันจะอยู่ในช่อง3อันนี้แหละหลายตัวเลือกช่องทำเครื่องหมายเลื่อนลงแต่แนะนำว่าช่องทำเครื่องหมายเนี่ยไม่ให้เลือกตัวนี้เพราะว่ามันสามารถเลือกได้หลายอันเนาะเพราะนั้นการที่เราจะเลือกลักษณะข้อคำถามแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เราเลยเพราะนั้นมาดูอันแรกก่อนหลายตัวเลือกแล้วก็ใส่ไปอาจารย์ขออนุญาตใส่แค่หญิงชายก่อนนะระบุไปนะคะว่าเป็นหญิงชายสมมุตินะคำว่าเพิ่มอื่นๆปุ๊บถ้าสมมติว่าตรงนี้มันจะมีเพิ่มตัวเลือกหรือเพิ่มอื่นๆวิธีการเพิ่มนะคะกด enter ลงมาก็ได้นะหรือมากดในช่องนี้ก็ได้ค่ะมันก็จะขึ้นตัวเลือกให้ถ้าสมมติว่ามันเกินมาแบบนี้นะคะเราสามารถ
ลบได้เช่นเดียวกันมาคลิกอย่างเช่นตัวเลือกที่3เกินมาด้านหลังจะมีแทรกรูปภาพได้นะเดี๋ยวจะพาแทรกอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วจะมีเครื่องหมายกากบาทเราก็กดนำออกได้ตัวเลือก4ก็มากดนำออกได้อย่างนี้เป็นต้นค่ะเพิ่มอื่นๆหมายถึงมันจะมีคำว่าอื่นๆเพิ่มให้แต่ทุกคนจะต้องกรอกถ้าไม่เอาก็กดลบมือเผลออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าสมมุติว่าเราต้องการระบุเพศที่แทรกเป็นรูปภาพนะคะคลิกมาเพศหญิงมาแทรกเป็นรูปภาพตัวนี้ปุ๊บจะเลือกรูปภาพจากไหนอย่างเช่นภาพเพศหญิงเพศชายอะไรก็ว่าไปใส่เป็นสัญลักษณ์เขาเนี่ยหญิงเนาะสมมติเพศหญิงสมมตินะคะลองดูอาจารย์ไม่ค่อยแทรกเท่าไหร่เพศหญิงอยากได้ตัวนี้ก็กดแทรกปุ๊บนี่กดแทรกเขาก็จะแทรกเป็นตัวรูปภาพมาให้ใช่อยากมาเพิ่มรูปภาพให้กับเพศชายก็มาเป็นเพศชายแป๊บนึงไม่มีสัญลักษณ์เนาะใส่สัญลักษณ์แล้วกันอะไรก็ว่าไปนะอะไรก็ว่าไปนี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ยนะคะนี่แล้วใส่ไปเลยก็แทรกได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการแทรกรูปภาพเป็นคำตอบก็แทรกได้นะคะอันนี้ขอลบรูปภาพไม่เอากด delete อย่างนี้ออกด้านล่าง copy ตัวนี้นะคะคือทำสำหรับคือทำเพิ่มแบบนี้เห็นไหมมีระบุเพศอยู่2อันอันนี้ขอลบไปก่อนละกันเดี๋ยวจะเพิ่มอยู่นะคะ delete ก็ปุ่มลบคำถามจำเป็นต้องตอบไหมถ้าจำเป็นก็ติ๊กจำเป็นคือมันจะขึ้นดอกจันสีแดงถ้าเกิดว่าเขาไม่ตอบมันจะไปหน้าอื่นหรือไปส่งฟอร์มไม่ได้นะคะถัดมาตัวเลือกอื่นๆตัวเลือกอื่นตัวนี้จะแตกต่างกันไปตามลักษณะของคำถามนะคะให้เพิ่มคำอธิบายคุณก็มันจะมีคำอธิบายเล็กๆตรงนี้จะเป็นให้ผู้ตอบแบบสอบถามระบุเพศของตนเองสมมตินี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอาจารย์คะมันดูตัวใหญ่ไปจังก็มาเลือกฟอนต์ที่ทีมนะให้มันเป็นฟอนต์ย่อลงมาอย่างนี้ก็ได้นะคะแก้ไขได้นะไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบตัวนี้กรณีที่สมมุติว่าเขาเลือกเพศหญิงปุ๊บกดเลือกมาปุ๊บพอกดถัดไปปุ๊บมันจะไปหน้าไหนแค่นั้นเองนะคะสลับลำดับของตัวเลือกก็สลับตำแหน่งกันหรือเราต้องการเลื่อนตัวนี้ก็มาคลิกแล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้นะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะให้สลับไหมไม่สลับก็ไปติ๊กอีกครั้งหนึ่งทีนี้มาทำซ้ำรูปแบบถัดมาที่อาจารย์จะให้ดูคือเป็นแบบช่องทำเครื่องหมายสังเกตดูจากวงกลมเปลี่ยนไปเป็นสี่เหลี่ยมช่องทำเครื่องหมายเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างนะคะถัดมาก็เป็นแบบเลื่อนลงก็จะเป็น1 2ชายหญิง3อะไรก็ว่ากันไปทีนี้มาดูตัวอย่างมาดูตัวอย่างอันนี้หน้าแรกของเราเนาะกดถัดไปเป็นคำชี้แจงนะคะให้ระบุเพศมาดูตัวอย่าง3อันถ้าเป็นเพศแบบ radio button นะคะแบบตัวเลือกคุณเลือกได้แค่อันเดียวเห็นไหมถ้าสมมติคุณเลือกหญิงปุ๊บชายมันก็จะหายไปอันที่2นะคะอันที่2ถ้าเกิดว่าเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมเช็คบ็อกซ์ตัวนี้เวลาเลือกหญิงปุ๊บคุณจะไปเลือกชายมันก็จะเลือกให้แบบนี้เพราะนั้นดูลักษณะคำถามแล้วดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับข้อคำถามเราด้วยนะคะตัวอย่างที่จะใช้นี้อย่างเช่นการที่คุณรู้จักเว็บไซต์ของโรงเรียนเราเนี่ยรู้จักจากแหล่งข้อมูลใดสามารถเลือกได้มากกว่า1คำตอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวนี้นะคะส่วน list box ตัวนี้ก็ให้เลือกเป็น list ลงมามันจะย่อยนึงแล้วก็ให้เลือกนี่แบบนี้ก็เลือกได้อย่างละ1เหมือนกันนะคะอันนี้คือจำเป็นต้องตอบเห็นไหมมันจะขึ้นดอกจันสีแดงตัวเนี้ยถ้าจำเป็นต้องตอบนี่แบบนี้นี่คือตัวอย่างเพราะนั้นคุณต้องการสร้างลักษณะข้อสอบแบบไหนก็ต้องเลือกรูปแบบให้ตรงกันด้วยทีนี้เราเรียนรู้ไปแล้ว3รูปแบบ4รูปแบบ5รูปแบบแล้วนะขอลบไอ้ที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะคะชั้นปีชั้นปีที่ศึกษานะคะชั้นปีที่ศึกษาเราใส่ไปอาจจะเป็นตัวเลือกนี่แหละยังไงเขาเลือกเนาะปี1ปี2ปี3ปี4หรือเพิ่มอื่นๆอย่างเช่นมีกรณีตกค้างกรณีอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มให้เขาได้นะคะจำเป็นต้องตอบชั้นปีแล้วอะไรคณะคณะกดขึ้นมาคณะที่สังกัดคณะที่สังกัด
ทีนี้ต้องการให้เขาพิมพ์เองแล้วก็มากดเป็นคำตอบสั้นๆแบบนี้นะคะเขาก็จะพิมพ์เองทีนี้คำตอบสั้นเราสามารถกำหนดการคำอธิบายกับตรวจสอบการตอบกลับได้ทีนี้มาดูคำอธิบายก่อนนะคะก็ใช้คำอธิบายอย่างเช่นเราอาจจะอธิบายให้เขาฟังว่าให้นักศึกษาระบุคณะของตนเองเช่นใส่คำอธิบายเขานิดนึงคณะครุศาสตร์คณะครุศาสตร์แล้วเขาได้พิมพ์เองนะคะจำเป็นต้องตอบมาดูตัวอย่างนิดนึงดูตัวอย่างอาจารย์ชอบพาดูตัวอย่างปึ๊บนี่ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นเพศนี่เป็นชั้นปีที่ศึกษาคือเลือกปกติเนาะอื่นๆพอกดปุ๊บเราต้องพิมพ์นะคะอย่างเช่นตกค้างอาจจะพิมพ์เป็นรหัส60สมมติอย่างนี้เป็นต้นนะคะคณะที่สังกัดเห็นไหมเมื่อกี้เราใส่ให้นักศึกษาระบุคณะของตัวเองเช่นคณะครุศาสตร์นี่คือการใส่คำอธิบายนะคะกลับมาที่ตัวฟอร์มของเราทีนี้ในออปชันเสริมของคำตอบสั้นๆทำอะไรได้อีกการตรวจสอบการตอบกลับการตรวจสอบการตอบกลับพอคลิกขึ้นมาปุ๊บนะคะคำตอบที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการให้เป็นตัวเลขเป็นข้อความหรือเป็นในส่วนของความยาวจำนวนอักขระสูงสุดที่รับได้นะคะว่าใส่เท่าไหร่ก็ว่าไปหรือจะเป็นนิพจน์ทั่วไปคือรูปแบบทั่วไปก็ได้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเลือกตัวนี้สิ่งที่จะเลือกนะคะส่วนใหญ่จะเป็นข้อความกับตัวเลขถ้าเป็นข้อความนั่นคือคุณจะใส่ตัวเลขไม่ได้เลยนะให้มีข้อความไว้ว่าไปทีนี้เป็นกรณีอีกกรณีหนึ่งจะให้ดูสมมุติเนาะเป็นเบอร์จริงๆมันไม่ต้องเก็บเบอร์โทรนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลบนะแต่จะให้ดูตัวอย่างลดเบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์โทรศัพท์ถ้าสมมติเราไม่เอาคำอธิบายแล้วก็มาติ๊กคำอธิบายออกตรวจสอบการตอบกลับเบอร์โทรศัพท์เพื่อเป็นการป้องกันว่าให้เขากดสิ่งที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะคะตรงตรวจสอบการตอบกลับตัวนี้ตอนแรกจะไม่มีแล้วก็มาเลือกการตรวจสอบการตอบกลับจากนั้นมาเลือกตัวเลขนะคะนี่มาเลือกตัวเลขเลยเพราะเบอร์โทรศัพท์ต้องใส่เป็นตัวเลขจากนั้นตัวนี้นะคะให้เรามาคลิกเลือกที่เป็นตัวเลขนั่นคือเขาจะต้องตอบที่เป็นตัวเลขเท่านั้นกำหนดข้อความแสดงความผิดพลาดเองอย่างเช่นกรุณาใส่ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้นทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะมาถึงเบอร์โทรศัพท์กดปุ๊บคลิกขึ้นมาปุ๊บสมมุติเราใส่ตัวนี้มือเผลอไปกดซึ่งมันไม่ใช่ตัวเลขเขาก็จะระบุว่ากรุณาใส่ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้นแล้วก็ลบไปแล้วเราก็ใส่ตัวเลขไป09อะไรก็ว่าไปเป็นต้นนี่คือการระบุการตอบกลับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ระบุอะไรนะคะมันไม่ได้ระบุอะไรเราก็สามารถพิมพ์ข้อความไปได้เห็นไหมไม่มีอะไรมาเป็นตัวสีแดงๆถ้าสมมติเบอร์โทรศัพท์ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะโอเคนะอันนี้คือการระบุการตอบกลับนะคะสามารถใส่ได้ว่าเป็นตัวเลขหรือเป็นอะไรอย่างข้อความเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะว่าให้เป็นอีเมลหรือเป็น URL ถ้าเป็นอีเมลนะคะมันก็จะเป็นรูปแบบอีเมลเนาะสมมุติตรงนี้เราให้ระบุอีเมลสมมุตินะเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเลือกรูปแบบให้เป็นข้อความนะคะเปลี่ยนให้เป็นอีเมลให้ใส่ข้อความให้ใส่อีเมลที่ถูกต้องสมมุติทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะมันจะเป็นยังไงกด next ไปเมื่อกี้อาจารย์มีเพิ่มอีเมลนิดหนึ่งตัวนี้นะคะตัวนี้ขอล้างฟอร์มก่อนนะล้างฟอร์มระบุอีเมลค่ะพอกดเสร็จปุ๊บเห็นไหมมันไม่มี assign ดอทนู่นนี่นั่นนะคะเขาจะบอกว่าให้ใส่อีเมลที่ถูกต้องแต่สมมติเราใส่ไป assign gmail.com มันจะไม่ขึ้นสีแดงเห็นไหมเพราะว่าอะไรมันมีตัวแอดตัวนี้ที่เป็นรูปแบบของอีเมลนะคะเพราะนั้นเราก็สามารถระบุได้ตัวนี้สำหรับที่จะตอบเป็นข้อความ URL ก็เช่นเดียวกันค่ะก็ให้เขาใส่ URL นะคะอันนี้เป็นยกตัวอย่างในเรื่องของการตั้งค่าการตรวจสอบการตอบกลับของคนตอบแบบสอบถามอาจารย์ขอลบออกก่อนไม่จำเป็นค่ะปึ๊บ
คณะที่สังกัดสาขาวิชาไหมไม่จำเป็นเนาะอันนี้เสร็จในส่วนที่1สมมติส่วนที่1ต้องการแค่นี้นะคะแล้วก็ไปเพิ่มอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของการตอบคำถามละแล้วก็มากดเพิ่มส่วนอีกครั้งนึงค่ะปึ๊บพอตอบเสร็จเด็กจะต้องคลิกยังส่วนถัดไปคือส่วนของความพึงพอใจโอเคเห็นไหมวันนี้ได้แค่บอกแบบสอบถามจริงด้วยความพึงพอใจปึ๊บนะคะแล้วก็มาใส่ข้อคำถามความพึงพอใจให้เขาทีนี้มันก็จะมีอยู่หลายรูปแบบหลายๆแนวทางหลายๆคนที่เขาจะใส่เดี๋ยวนี้อาจารย์มีตัวอย่างนะคะตัวอย่างแบบสอบถามที่เดี๋ยวจะเปิดคู่กันให้นะคะว่าเราต้องการแบบสอบถามพวกนี้มาสร้างซึ่งก็แล้วแต่ดีไซน์ของเรานะคะแล้วแต่ดีไซน์ของเราทีนี้จุดสังเกตตัวหนึ่งอันนี้เป็นแบบเปเปอร์นะเป็นแบบกระดาษนะคะเวลาเราจะเอามาลงในฟอร์มของเรารูปแบบบางคนต้องการเป็นแบบนี้ Google Form ก็สามารถทำได้นะคะทำได้ในลักษณะที่เป็น5 4 3 2 1ให้เขาติ๊กแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันบางคนก็มองว่าบางทีเวลาเราใส่มากสุดมากปานกลางน้อยดาวน์โหลดเป็น Excel มาเราก็ต้องไปเปลี่ยนข้อความพวกนั้นให้เป็นตัวเลขก่อนแล้วถึงเอาไปคำนวณค่าทางสถิติได้มันก็จะยากนิดนึงเขาก็เลยจะใช้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะบางคนก็ใช้เป็นพวกอะไรนะเช็คบ็อกซ์ลิสต์บ็อกซ์อะไรก็ว่ากันไปเพราะนั้นนะคะเพราะนั้นอันนี้แล้วแต่การดีไซน์แต่ที่เราจะเรียนกันวันนี้อาจารย์อยากให้พวกเราเห็นอะไรเห็นความแตกต่างของลักษณะข้อคำถามนะคะลักษณะข้อคำถามที่มันอยู่ใน Google Form เพราะนั้นเวลาเรามาสร้างบางคนอาจจะมองว่าอย่างความพึงพอใจเมื่อกี้มีด้านสถานที่ระยะเวลาเนาะด้านสถานที่ระยะเวลาแล้วก็อาหารนะคะบางคนมองว่าเดี๋ยวสร้างเป็นข้อคำถามที่เป็นข้อๆโดยใช้แบบหลายตัวเลือกก็ได้ถามว่าได้ไหมได้นะคะอย่างเช่นสถานที่มีความสะอาดและเหมาะสมสมมตินะเราพิมพ์ข้อคำถามไปสถานที่มีความสะอาดและเหมาะสมนะคะเราอาจจะให้เลือกเป็นนี่อันนี้เขาจะตั้งเป็นอัตโนมัติให้นะเขาก็จะมีสเกลเชิงเส้นกิจหลายตัวเลือกกับตารางกิจช่องทำเครื่องหมายนี่เดี๋ยวค่อยมาดูบางคนดีไซน์เป็นแบบนี้ค่ะสถานที่มีความสะอาดและเหมาะสมแต่มาเลือกหลายตัวเลือกถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่ามันก็แล้วแต่ละคนว่าจะดีไซน์ฟอร์มของพวกเราเป็นยังไงฟอร์มของตัวเองเป็นยังไงนะคะอย่างเช่น1พึงพอใจมากสมมุติพึงพอใจมากเพื่อให้ง่ายต่อการตอบอาจจะมีปานกลางอาจารย์ขอใช้สัก3ตัวเลือกเนาะพึงพอใจน้อยนะคะบางคนทำ list box ได้ไหมก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราจะเอาไปสรุปข้อมูลนะคะเราจะไปสรุปข้อมูลจากการดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel มาเนี่ยเราต้องการสรุปในรูปแบบไหนก็สามารถเลือกทำได้เช่นเดียวกันนะคะสามารถเลือกทำได้เพราะนั้นแล้วแต่เราเลยว่าเราจะลงในลักษณะไหนอันนี้เป็นแบบแรกถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะบางคนก็ทำเป็นแบบเลื่อนลงก็ได้เช่นเดียวกันมันก็จะไปปรากฏว่าโอเคพึงพอใจมากปานกลางน้อยอะไรนี้เป็นต้นนะคะทีนี้ที่อาจารย์ต้องการให้เห็นความแตกต่างคือมันจะมีตัวหนึ่งค่ะที่เมื่อกี้มันขึ้นอัตโนมัติเลยนะว่าเป็นสเกลเชิงเส้นมาดูตัวแรกก่อนสเกลเชิงเส้นเป็นยังไงนะคะเขาจะให้เราระบุระดับพึงพอใจน้อยที่สุดคุณจะเริ่มจาก0หรือคุณจะเริ่มจาก1ส่วนใหญ่ก็จะเป็น1นะคะกับสูงสุดคุณจะสูงถึงระดับไหนสมมุติเอาสูงถึงแค่3เนาะนะคะคุณก็มาใส่ว่า1คือพึงพอใจน้อย3คือพึงพอใจมากสเกลเชิงเส้นจะบอกแค่สเกลบอกแค่ระดับนะคะจากนั้นมาดูตัวอย่างอาจารย์ชอบให้ดูตัวอย่างควบคู่กันไปมาดูตัวอย่างว่าเป็นยังไงนะคะกรอกข้อมูลอะไรเสร็จแล้วสมมติตัวนี้คือกรอกเสร็จแล้วนะจากนั้นกดถัดไปนี่ค่ะถ้าเป็นแบบสเกลเชิงเส้นจะเป็นแบบนี้สเกลแนวนอนสถานที่มีความสะอาดและเหมาะสมพึงพอใจน้อยอาจจะติ๊กตัวนี้พูดตอบแบบ3ก็จะติ๊ก2 3แล้วแต่นะคะจากน้อยไปมากอันนี้เป็นแบบสเกลเชิงเส้นเพื่อให้เห็นภาพอีกอันนึงอาจารย์ขอ copy มาความพร้อมของอุปกรณ์ด้านของความพร้อมของอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมสมมุติ
1-3แบบนี้มาดูตัวอย่างค่ะเมื่อกี้เพิ่มไปแล้วนะคะเพิ่มไปนี่ต่อไปปุ๊บสถานที่มีความเหมาะสมอันนี้เขาจะแบ่งเป็นข้อให้การใช้สเกลเชิงเส้นจะเป็นแบบนี้เวลาดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel ค่าที่มันระบุใน Excel จะเป็น1 2 3แบบนี้ค่ะแต่อันนี้ก็จะ list เป็นข้อให้บางคนก็มองว่าง่ายบางคนก็มันอาจจะเยอะไปมีอีกวิธีหนึ่งตารางกริดหลายตัวเลือกอยากมาเพิ่มลักษณะของตารางกริดหลายตัวเลือกกดปุ๊บนะคะกดปุ๊บมาตารางกริดหลายตัวเลือกปุ๊บคุณสังเกตดูว่ามันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นคือมีแถวกับคอลัมน์นะคะแถวกับคอลัมน์คือยังไงแถวคือแถวตรงนี้นี่คือแถวพวกนี้คือแถว1 2 3 4เนี่ยคือแถวคอลัมน์คือตรงนี้ค่ะมากที่สุด5 4 3 2 1เนี่ยมากที่สุดไปจนถึงน้อยที่สุดเนี่ยอันนี้คือคอลัมน์นะคะมันจะเหมือนการเขาเรียกว่าอะไรมันจะเหมือนการเอาตัวเนี้ยยกมาไว้ใน Google Form เลยนะคะให้พวกเราจำลักษณะของแบบสอบถามพวกนี้ไว้ดีๆโอเคกลับมาที่แบบสอบถามแล้วค่ะตารางกริดหลายตัวเลือกนะคะตารางกริดหลายตัวเลือกปุ๊บอย่างเช่นตัวนี้ส่วนใหญ่อาจารย์ขอกลับไปนิดนึงคุณสังเกตดูอีกตัวหนึ่งจะแบ่งเป็นด้านเนาะด้านสถานที่ระยะเวลาอาหารด้านความรู้ความเข้าใจด้านการนำความรู้ไปใช้ตารางกริดหลายตัวเลือกตัวนี้เขาจะแบ่งเป็นด้านแบบนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเวลามาลงต่อไปอาจารย์จะลงด้านนี้นะด้านความรู้ความเข้าใจแล้วก็ด้านการนำความรู้ไปใช้นะคะกลับมาที่ Google Form ของเราเพราะนั้นพอเราเลือกรูปแบบคำถามเป็นตารางกริดหลายตัวเลือกปุ๊บนะคะตรงคำถามให้เราใส่ชื่อด้านของเขาอย่างเช่นด้านความรู้ความเข้าใจด้านความรู้ความเข้าใจคอลัมน์นะคะคอลัมน์มันจะเป็น5 4 3 2 1แล้วก็ใส่มาเลย5 4 3 2 1แล้วไอ้5 4 3 2 1มันคืออะไรให้เรามาเพิ่มตรงนี้นะคะคำอธิบายปุ๊บใส่เลยค่ะว่าระดับความพึงพอใจเมื่อกี้เป็น3โทษทีอาจารย์ขอเป็นถึงแค่3นะระดับความพึงพอใจนะคะenter มา3แสดงว่าพึงพอใจมาก2แสดงว่าพึงพอใจปานกลาง1แสดงว่าพึงพอใจน้อยอันนี้ให้มาระบุระดับความพึงพอใจให้เขาก่อนเพื่อที่ว่าตรงคอลัมน์ใส่3 2 1เวลาดาวน์โหลด Excel ก็จะเป็นเหมือนตัวนี้ค่ะค่าที่ได้จะเป็นค่า3 2 1 1 2 3ตัวนี้เหมือนกันนะคะจะเป็นค่าตัวเลขก็เอาไปคำนวณง่ายขึ้นนะคะคำนวณง่ายๆคือมาระบุก่อนแต่ฉันต้องการแบบว่าอะไรนะให้เป็นรายได้มันจะได้เซฟเนื้อที่นิดนึงทีนี้มาอันแรกระดับความพึงพอใจแถวนะคะแถวตรงแถวเรามาใส่ข้อคำถามตัวนี้เลยค่ะนี่อันนี้คือเอามาใส่ตรงแถวเลยนะคะอาจารย์ขอ copy นะไม่รู้เหมือนกันว่า copy ได้ไหมนี่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนการอบรมแถวที่2ก็ไปเอาคำถามที่2เขามาใส่ค่ะนี่แบบนี้ copy ปึ๊บอาจารย์ขอ copy ก่อนนี่แบบนี้นะคะเสร็จจบจากนั้นอันนี้ด้านความรู้ความเข้าใจเสร็จแล้วนะใส่คอลัมน์ครั้งเดียวนะคะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างเสร็จปุ๊บเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะทำอีกด้านหนึ่งคือด้านการนำความรู้ไปใช้อันนี้ก็เป็นด้านการนำความรู้ไปใช้ด้านการนำความรู้ไปใช้คอลัมน์เหมือนเดิมค่ะไป copy ข้อความเข้ามาหนึ่งถ้าไม่อยากพิมพ์ใหม่ก็กดคัดลอกตัวนี้แล้วค่อยมาแก้ไขเอานะคะอาจารย์ขอ copy มาก่อนมาเพิ่มลืมไปเพิ่มคำอธิบายปึ๊บนี่คอลัมน์ก็3 2 1มันจะเริ่มจาก3 2 1คุณจะ1 2 3ก็ได้นะเป็นนี่ประมาณนี้ค่ะพอเรามาพิมพ์นี้ปุ๊บด้านบนมันจะโชว์ประมาณนี้จะโชว์ประมาณนี้นะคะเสร็จปุ๊บเมื่อกี้มีอะไรนะสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้งานได้ขอ copy มาก่อนลำดับที่1ไปใช้ในการทำงานได้อันที่2เขาบอกว่ามีความมั่นใจและสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ได้อันที่3เขาบอกว่าเผยแพร่ถ่ายทอดความรู้ได้
ซึ่งอันนี้เป็นแบบสอบถามที่เป็นแบบแมนนวลที่เราทำมาเสร็จปุ๊บเรามาสวิตช์เป็น Google Form นะคะสวิตช์เป็น Google Form ทีนี้มาดูตัวอย่างเลือกได้1 2 3นะคะจากน้อยไปพึงพอใจมากความพร้อมอันนี้เขาจะแบ่งเป็นข้อแต่นี่คือด้านสถานที่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราทำเป็นตารางกริดแบบตัวเลือกเนาะด้านความรู้ความเข้าใจแล้วก็ใส่ข้อความบอกเขานิดนึงถ้าประเมิน3แสดงว่าพึงพอใจมาก2แสดงว่าพึงพอใจปานกลาง1แสดงว่าพึงพอใจน้อยตรงนี้คุณก็มากำหนดแค่3 2 1ง่ายต่อการเอาไปคำนวณทางสถิติค่ะไม่ต้องไปแปลงข้อความพวกนี้ให้เป็นตัวเลขเนาะนี่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนการอบรมเป็นยังไงเขาก็ติ๊กไปความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้หลังการอบรมเป็นยังไงก็ติ๊กไปส่วนจะสลับอย่างนี้เสร็จปุ๊บที่อาจารย์บอกว่าเห็นไหมบางคนจะชอบแบบนี้เพราะอะไรคะเพราะมันจะย่อเข้ามาเลยแต่หลายคนก็จะยึดติดอยู่กับว่ามันต้องใส่พึงพอใจมากปานกลางน้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตรงคำอธิบายชัดเจนละก็จะไม่เป็นปัญหาถามว่าปกติอาจารย์ทำแบบไหนทำแบบนี้ค่ะมันย่อตัวหน้ามันดีเพราะตรงนี้คือข้อแต่ละข้อชัดเจนสมมุติต่อไปแล้วก็กดส่งเสร็จจบนะคะเสร็จจบอันนี้คือการทำแบบฟอร์มเสร็จปุ๊บต้องบังคับให้เขามีคำตอบทุกแถวไหมนั่นคือต้องตอบทุกแถวนะข้อ1ก็ต้องตอบข้อ2ต้องตอบข้อ3ต้องตอบนะคะก็บังคับเข้าไปสลับลำดับคือ1 2 3เนี่ยจะให้มันรันที่ไม่ซ้ำกันไหมก็แล้วแต่นะคะจำกัด1คำตอบต่อคอลัมน์แน่นอนตัวนี้จะจำกัดอยู่แล้วนะคะอีกแบบหนึ่งคือแบบตารางกริดช่องทำเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนจากวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมเพราะนั้นแสดงว่าเลือกได้หลายข้อนะคะเพราะนั้นวิธีการเลือกอาจารย์บอกแล้วว่าดูดีๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบช่องทำเครื่องหมายที่มันเป็นแบบวงกลมเพราะนั้นจะเลือกใช้ลักษณะข้อคำถามแบบไหนนะคะเราก็เลือกใช้ได้ตามลักษณะของข้อคำถามนั้นทีนี้เพิ่มคำถามมาอีกหนึ่งเมื่อกี้มันมีข้อเสนอแนะคุณก็ใส่เป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็ได้ค่ะข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะก็เป็นย่อหน้าเขาจะตั้งมาให้อัตโนมัติละนี่เป็นต้นทีนี้การแทรกอื่นๆใน Google Form นะคะเหลือในลักษณะของวันที่เขาจะใช้กรณีระบุวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็นการระบุวันเดือนปีมาเลยนะคะแล้วก็อีกอันนึงลักษณะที่เป็นเวลาระบุเวลาในการโอนเงินสมมตินะให้ดูตัวอย่างดูอย่างเดียวค่ะตัวอย่างดูอย่างเดียวเมื่อกี้อาจารย์เพิ่มในส่วนของวันที่กับเวลามาด้วยก็นั้นปุ๊บวันที่เขาจะขึ้นอย่างนี้ให้เห็นไหมเขาก็จะให้เราเลือกวันเดือนปีอะไรก็ว่าไปนะคะเวลาก็ระบุเป็นเวลาเลยนะคะมันก็สามารถให้เรากรอกได้ซึ่งขึ้นอยู่กับข้อคำถามอีกตัวหนึ่งที่ลืมบอกไปที่พวกเราจะคุ้นชินกับอาจารย์กันดีคือในเรื่องของการอัปโหลดไฟล์ตัวนี้ปุ๊บนะคะเขาจะแจ้งเตือนเราก่อนนิดนึงว่าให้ผู้ตอบเนี่ยอัปโหลดไฟล์ไปที่ไดรฟ์ของเราเองนะนั่นคือเขามากินเนื้อที่เรานะคะเขาก็ถ้าเกิดว่าเรายินดีให้เขากินเนื้อที่เราก็กดอัปโหลดคือดำเนินต่อไปจากนั้นเวลาอัปโหลดไฟล์นะคะถ้ามันจะมีการกำหนดค่าเนาะอนุญาตให้ไฟล์บางประเภทอย่างเช่นเอกสาร spreadsheet PDF อะไรพวกเนี้ยสมมติต้องการให้เขาส่ง PDF ก็อนุญาตแค่ PDF เขาจะส่งอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะจำนวนไฟล์สูงสุดต่อการอัปโหลด1ครั้งก็นั่นคือให้ได้แค่ไฟล์เดียวเท่านั้นขนาดไฟล์สูงสุดนะคะส่วนใหญ่จะตั้งค่า default ที่10 เมกแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นงานอย่างเช่นการอัปโหลดสลิปอะไรเงี้ยอาจารย์จะตั้งไว้ที่1 กิกใช้อีเมลมหาวิทยาลัยค่ะมันเลยตั้งได้เยอะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าเราจะตั้งไหนอันไหนไม่จำเป็นก็กดทิ้งแล้วก็กดทิ้งเราก็จะได้แบบสอบถามความพึงพอใจไปแล้วพอทำตัวนี้เสร็จทำยังไงนะตอนแชร์กดส่งนะคะมาที่ลิงก์ตัด URL ให้สั้นลง Copy URL แล้วก็เอาไปแชร์ให้คนอื่นหรือส่งผ่านอีเมลก็กรอกอีเมลของคนที่เราต้องการส่งไฟล์ตัวนี้ไปให้เรียบร้อยอันนี้เป็นการสร้างฟอร์มเวลามีคนตอบกลับนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะสมมุติตอบให้1 อันแล้วกันอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตัวนี้พอกดส่งมันจะเป็นอย่างนี้นะคะตรงที่อาจารย์บอกว่าเราสามารถกำหนดอะไรนะ
ข้อความหลังจากที่เขากดปุ่มส่งได้แล้วเนี่ยขอบคุณที่ตอบแบบสอบถามค่ะครับเนี่ยอันนี้คือข้อความที่เรากำหนดเองนะคะมันจะมาปรากฏตรงนี้แหละโอเคนะพอเราตอบกลับปุ๊บเมื่อกี้ตอบกลับไปแล้วนะคะถ้าเราออนไลน์อยู่หน้าฟอร์มตัวนี้อยู่มันจะขึ้นตอบกลับเลขตัวนี้คือเลขจำนวนของคนตอบกลับมากดเข้ามาดูปุ๊บจะมีคนตอบกลับอยู่1คนเป็นเพศอะไรเขาก็จะสรุปให้นะคะชั้นปีความพึงพอใจในเรื่องนี้เขาตอบแบบนี้นะด้านความรู้ความเข้าใจเมื่อกี้แบ่งเป็นแต่ละรูปแบบให้นะคะนี่เป็นต้นมาดูตอบกลับอีกรอบนึงก่อนอันนี้กำหนดให้ตอบกลับได้แค่1รอบอาจารย์กำหนดตอบกลับให้แค่1รอบแป๊บนึงนะให้แสดงลิงก์ไหนล่ะแสดงลิงก์งานนำเสนอแสดงลิงก์เพื่อการตอบกลับเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้ดูอีกอันนึงก่อนนะคะตอบให้ดูอีกอันนึงคุณสังเกตในหน้าจอคุณนะจาก1มันจะกลายเป็น2นะคะเดี๋ยวอาจารย์ตอบอีกอันนึงให้ก่อนพอกดส่งปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นมาเป็น2เลยค่ะพอมีคนส่งมามันจะขึ้นมาเป็น2อันนี้เป็นข้อมูลสรุปนะคะเราก็ดูข้อมูลสรุปพวกนี้ได้ในเบื้องต้นก่อนนะถ้าสมมติว่าต้องรายงานอะไรด่วนๆเนี่ยเราก็มาดูตรงนี้สรุปชั้นปีที่1คือสีเขาจะเขียนไว้แล้วเลือกเคอร์เซอร์มาปีที่1มีการตอบ2คนค่ะแล้วก็ด้านสถานที่ความเหมาะสมเนี่ยคิดเป็น100ละ100เลยว่าตอบเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็50-50อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเป็นกราฟสรุปให้นะคะเสร็จปุ๊บเราสามารถดาวน์โหลดเป็น Excel นี่กดตัวนี้ค่ะลิงก์ไปยังชีตปุ๊บเขาจะถามว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะส่วนใหญ่อาจารย์จะไม่ค่อยแก้นะก็จะเป็นสร้างสเปรดชีตใหม่แล้วก็กดสร้างนะคะคุณก็จะได้สเปรดชีตคือตัวนี้เกิดขึ้นนี่ตัวนี้เกิดขึ้นเวลาเห็นไหมเวลาที่ตอบกี่โมงนะคะเพศชั้นปีเลื่อนมาดูนิดนึงความอันนี้คณะที่สังกัดเรียนยงอะไรก็ไม่รู้ว่ากันไปสถานที่มีความสะอาดเหมาะสมเห็นไหมค่าที่ได้ก็จะเป็น2เวลาเอาไปทำข้อมูลคำนวณข้อมูลทางสถิติมันจะง่ายค่ะมันจะง่ายนะคะนี่อันนี้ก็เป็นแถบด้านบนความรู้ความเข้าใจอยู่ในหมวดของความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนการอบรมเนี่ยได้ความรู้ความเข้าใจข้อที่1ว่ายังไงข้อ2ว่าไงด้านการนำรู้ไปใช้ข้อที่1เอาไปปรับในการทำงานเขาตอบอะไรนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นตารางสรุปที่มันเป็นสเปรดชีตเวลาจะดาวน์โหลดไปเป็น Excel ก็มากดที่ไฟล์นะคะจากนั้นมาเลือกเมนูดาวน์โหลดแล้วก็เลือก Microsoft Excel เสร็จจบหรือต้องการ Export เป็น PDF ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพวกนี้สมมุติว่ามีคนตอบมาอีกเดี๋ยวอาจารย์ไปตอบมาอีกอาจารย์ชอบตอบมาอีกปุ๊บกดส่งปุ๊บพอตอบมาอีกคุณสังเกตดูคนสุดท้ายจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยเช่นเดียวกันนั่นคือเป็นการตอบข้อมูลแบบเรียลไทม์เช่นเดียวกันสำหรับ Excel นะคะตอบแบบเรียลไทม์เช่นเดียวกันเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้มาที่ไฟล์ถ้าอยากดาวน์โหลดนะไฟล์ดาวน์โหลดแล้วก็ Microsoft Excel นะคะ Microsoft Excel ทีนี้สมมุติว่าแบบสอบถามนี้เราใช้ละอีก2สัปดาห์เราจัดโครงการเดิมนี่แหละเราดาวน์โหลดไฟล์อะไรเรียบร้อยแล้วนะเราจัดโครงการเดิมนี่แหละเป็นสำหรับรุ่นที่2เสร็จปุ๊บแบบสอบถามไม่เปลี่ยนข้อมูลไม่เปลี่ยนแต่เราต้องการรับข้อมูลเพิ่มนะคะในขณะที่เรารับข้อมูลไปละอย่าลืมเปิดรับคำตอบนะถ้าปิดคือคนไม่สามารถเข้าได้เลยนะต้องมากดเปิดรับคำตอบนะคะทีนี้กรณีที่เราจะจัดรุ่น2ต่อเนาะโครงการนี้แล้วเราต้องการใช้ต่อนะคะแต่มันมีข้อมูลอยู่แล้วอาจารย์3คนเนี่ยทำยังไงจะไปลบยังไงมากดตรงนี้ค่ะปุ่ม3จุดตรงนี้จากนั้นให้พวกเรามาเลือกตรงนี้ลบการตอบกลับทั้งหมดปุ๊บเขาจะถามว่าจะให้ลบข้อมูลการตอบกลับของฟอร์มเดิมไหมแล้วก็กดตกลงค่าจะรีเซ็ตไปเป็น0ทันทีแล้วก็
เอาลิงก์นี้ไปใช้งานได้ใหม่แต่ในขณะเดียวกัน Excel ตัวนี้มันก็จะสร้างไว้แล้วนะคะใน Spreadsheet มันสร้างไว้ละมันก็จะยังคงอยู่เพราะฉะนั้นการรับข้อมูลฟอร์มไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างฟอร์มใหม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างฟอร์มใหม่นะคะแค่เป็นฟอร์มเดิมแล้วก็ไปลบข้อมูลการตอบกลับออกเสร็จจบเลยเสร็จจบเลยอันนี้สร้างแบบสอบถามจาก Google Form นะคะสร้างแบบสอบถามจาก Google Form